ชื่อนายศักดาวงศ์พันธ์จะมาอธิบายการทำงานบล็อกเครื่องรับสัญญาณโทรทัศน์ดิจิตอลดาวเทียมจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยครับเมื่อได้ความถี่ IF จากภาค LNBF ความถี่ 950 ถึง 1,250 เมกะเฮิรตซ์จะส่งเข้าหน่วยต่อรหัส MPEG2 หรือ MPEG4 เป็นสัญญาณต้นแบบของภาพและเสียงทำให้ได้สัญญาณภาพคือวิดีโอ V และสัญญาณเสียง Audio A เพื่อนำไปต่อเข้ากับเครื่องรับสัญญาณทางแบบอนาล็อกและดิจิตอลที่มีจุดต่อสัญญาณ A และ B จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ฝากติดตามผลงานในคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ